หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงโลกเคยเป็นหนึ่งเดียวก็ถูกแบ่งแยกออกเป็น2ขั้วอำนาจและไม่มีที่ไหนจะสะท้อนความขัดแย้งนี้ได้ชัดเจนเท่ากับกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนีเมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของยุโรปถูกแบ่งแยกออกเป็น2ซีกด้วยกำแพงคอนกรีตสูงใหญ่ที่ไม่ได้แค่แยกอาณาเขตแต่แยกชีวิตผู้คนและอุดมการณ์ออกจากกันวันนี้เราจะย้อนรอยไปดูสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของสงครามเย็นนั่นคือกำแพงเบอร์ลินครับย้อนกลับไปในปี 1945 หลังจากที่เยอรมนีพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ชาติมหาอำนาจผู้ชนะสงครามอย่างสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและสหภาพโซเวียตได้แบ่งเยอรมนีออกเป็น 4 ส่วนการปกครองโดยกรุงเบอร์ลินซึ่งตั้งอยู่ในเขตปกครองโซเวียตก็ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเช่นกันครับเบอร์ลินตะวันตกถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสเบอร์ลินตะวันออกเป็นส่วนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียตซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดครั้งใหม่ครับเบอร์ลินตะวันตกที่อยู่ภายใต้การปกครองของฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากแผน Marshall Plan ของสหรัฐโดยเม็ดเงินสนับสนุนจำนวนมหาศาลทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองและผู้คนในฝั่งตะวันตกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแต่ในทางกลับกันครับเบอร์ลินตะวันออกตั้งอยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียตกลับต้องเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำและสังคมที่ถูกจำกัดเสรีภาพอย่างหนักครับความแตกต่างนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการหลั่งไหลของสมองและแรงงานเมื่อประชาชนชาวเยอรมันตะวันออกกว่า 3.5 ล้านคนโดยเฉพาะกลุ่มคนหนุ่มสาวปัญญาชนและผู้เชี่ยวชาญได้ตัดสินใจหลบหนีไปใช้ชีวิตที่ดีกว่าในเบอร์ลินตะวันตกซึ่งทำให้เยอรมนีตะวันออกสูญเสียทรัพยากรบุคลากรที่สำคัญไปอย่างมหาศาลและนี่คือฝั่งเส้นสุดท้ายที่ทำให้ผู้นำสหภาพโซเวียตตัดสินใจทำบางสิ่งเพื่อหยุดยั้งการอพยพครั้งนี้ครับในเช้าวันที่ 13 สิงหาคม 1961 ชาวเบอร์ลินต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับภาพที่น่าตกใจเมื่อทหารเยอรมนีตะวันออกได้เริ่มสร้างกำแพงลวดหนามและรั้วกั้นเพื่อปิดกั้นพรมแดนอย่างถาวรในชั่วข้ามคืนทำให้ผู้คนที่เคยเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างอิสระต้องถูกตัดขาดจากครอบครัวและเพื่อนฝูงในอีกฝั่งทันทีผู้คนจากฝั่งเบอร์ลินตะวันออกจึงถูกปิดกั้นการเดินทางสู่เบอร์ลินตะวันตกตลอดระยะเวลา 28 ปีกำแพงเบอร์ลินได้ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่งและอันตรายยิ่งขึ้นเรื่อยๆจากกำแพงลวดหนามก็ถูกแทนที่ด้วยกำแพงคอนกรีตสูง 4 เมตรมีหอสังเกตการณ์กว่า 300 แห่งพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อนเช่นไฟส่องสว่างสุนัขลาดตระเวนและกับดักรถถังรวมถึง Death Strip คือพื้นที่ระหว่างกำแพงเบอร์ลิน 2 ชั้นซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยเยอรมนีตะวันออกเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนหลบหนีไปยังเยอรมนีตะวันตกพื้นที่นี้เต็มไปด้วยอุปสรรคอันตรายเช่นกับระเบิดลวดหนามหอคอยสังเกตการณ์และทหารยามที่ได้รับคำสั่งให้ยิงผู้ที่พยายามจะข้ามกำแพงทันทีแต่เมื่อถึงช่วงปลายทศวรรษ 1980 การปฏิรูปในสหภาพโซเวียตภายใต้ผู้นำอย่างมิคเฮล กอร์บาเชฟก็ส่งผลกระทบต่อยุโรปตะวันออกประชาชนประเทศคอมมิวนิสต์หลายแห่งเริ่มออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยและการปฏิรูปอย่างต่อเนื่องรวมถึงเยอรมนีตะวันออกด้วยเช่นกันและแล้วช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ก็มาถึงในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1989 ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหยุดยั้งรัฐบาลเยอรมนีตะวันออกได้ประกาศผ่อนคลายกฎระเบียบการเดินทางแต่ด้วยความผิดพลาดในการสื่อสารทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าพรมแดนได้เปิดแล้วผู้คนนับแสนจาก2 ฝั่งจึงแห่กันมารวมตัวที่กำแพงทำให้เจ้าหน้าที่ที่พรมแดนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และตัดสินใจเปิดประตูให้ประชาชนข้ามไปได้อย่างอิสระเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 30 ปีครับในคืนนั้นความสุขและอิสรภาพได้หลั่งไหลเข้าสู่ใจกลางเบอร์ลินผู้คนมากมายต่างปีนขึ้นไปบนกำแพงบางคนใช้ค้อนและสิวเพื่อทุบทำลายกำแพงด้วยมือของตัวเองและในที่สุดกำแพงเบอร์ลินก็ได้พังทลายลงกลายเป็นสัญลักษณ์ของจุดจบของสงครามเย็นและในที่สุดก็มีการรวมประเทศเยอรมนีในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 1990 แม้กำแพงเบอร์ลินจะถูกทำลายไปเกือบทั้งหมดแต่เรื่องราวของมันยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
และในทุกวันนี้กำแพงบางส่วนยังคงถูกอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานและเตือนใจผู้คนถึงบทเรียนในอดีตอย่างเช่น East Side Gallery ที่กำแพงยาวกว่า 1.3 กิโลเมตรถูกใช้เป็นผืนผ้าใบสำหรับศิลปินทั่วโลกในการสร้างสรรค์ภาพวาดที่บอกเล่าเรื่องราวของความเจ็บปวดความหวังและชัยชนะเหนือการแบ่งแยกครับนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญเป็นอย่างมากหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ